สบายดีเนาะมื้อนี้ก็แม่นมาพบทางตู้เนาะแล้วตู้เสื้อเลยซื้อแม่เฒ่าบัวพรซื้อบ่ทางบ่พรเนาะวันขึ้นวันเกิดได้อยู่เลยบ้านเทินวันเทินเอาบ้านอีกทีบ้านเทินแต่บ้านเกิดแต่ว่าอยู่กว่าวันนี้บ้านเกิดบ้านเทินบ้านอยู่ปัจจุบันบ้านยวนมันยวนเนาะอายุได้7ปีละ76 77ปีนี่ล่ะ77ปีละโอ้เนาะถ้าเป็นเป่าเสียงแคนนี่แม่นได้มีโอกาสมาพบแม่เฒ่าตู้เพิ่นว่าอยากฟังเสียงแคนมันสิเป่าเสียงแคนนี่ต่ออายุเพิ่นเนาะก็มักเสียงแคนหลายแล้วก็ถึงบอกเป็นเสียงแคนทับพวนจากเป่าเสียงแคนนี่ก็เป็นแม่เฒ่าตู้เนาะอายุคนได้77ปีเนาะน้องนี่เป่าเสียงแคนสิมาเป่าอวยพรเนาะเป็นเสียงแคนเป่าแทนมือพวนเนาะนี่เนาะเฒ่าตู้เพิ่นมักเสียงแคนลำพวนให้ว่าซินเพิ่นว่าเนาะแล้วเป่าเสียงแคนก็ได้มีโอกาสมาพบพ่อเพิ่นแล้วฟังเสียงแคนนำเดียวเนาะแล้วก็มอบเป็นเสียงแคนแทนถือแม่เฒ่าเนาะอายุมันขวัญยืนก็เป็นห่มใส่ลูกหลานตลอดไปนะแม่เฒ่าเด้ออายุมันขวัญยืนเนาะ
คน อันนี้แม่นบ่ลืมมูลเสื้ออันน่ะสาวพวนเจียงขวมคุณจ๋าเนาะอันนี้เลยมันขอบเจอน้ำนุ่งน้ำหลานที่มาเป่าแคนต่ออายุไม่เท่าเนื้อขอบใจเจ้าโชคดีเด้อไม่เท่าเด้อ